นี่แกะกระเป๋าอันแรกแสดงว่าตอนออกจากที่นี่ไปก็ใบนี้ก็จะหายไปหมดเหลือแค่ไอ้โล่งๆพวกนี้ไว้ใส่ของฝากใช่ไหมก็อันนี้เป็นพวกนี่ผงโรยข้าวไว้เผื่อไว้คือเรามานานไงจะให้กินแบบอาหารที่ทุกวันมันก็ไม่ค่อยถูกปากและถูกท้องนะนี่อ้อจะเตรียมนี่มาม่าเตรียมไว้ตัวช่วยเพราะที่นี่มันไม่มีเซเว่นอะไรเยอะแยะเมื่อกี้เจอเจ้าของบ้านแล้วครับที่นี่มันเป็นบ้านเป็นหลังใหญ่ๆนี่แหละแล้วก็แบ่งครึ่งโซนหนึ่งเขาอยู่โซนหนึ่งก็เราก็อยู่แล้วมี2ชั้นเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็เวลาซักผ้าเนี่ยเราก็จะเข้าไปทางหลังบ้านแล้วไปซักที่เขาเราจองผ่าน Airbnb มาช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงแรมหายากมากใน Booking จริงก็มีโรงแรมมี70 กว่าที่อ่ะในเท่าที่ศึกษามานะก็มี Airbnb เป็นตัวเลือกก็ลองมาแล้วก็จะได้อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็ตกคืนละ 5,000 บาทถือว่าไม่แพงมีอะไรก็พร้อมมันก็ไม่ใช่ลักษณะโรงแรมไงคือถ้าโรงแรมยังมีอาหารเช้าให้มีอะไรให้แต่ว่านี่คือมีครัวแต่ว่าก็มีจานมีช้อนส้อมมีอะไรที่มันเราสามารถอยู่ได้เหมือนอยู่ในบ้านไงนี่ก็เดินทางมายาวนานมากตั้งแต่เชียงใหม่มาถึงนี่ก็รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ20 ชั่วโมงเขามาส่งนู่นไงไปส่องนู้นเพื่อจะถ่ายวิดีโอขณะนี้เวลา20:27 10 องศาสาบานได้ว่านี่คือหน้าร้อนของเขาพระอาทิตย์เนี่ยซันเซ็ตจะตกตอน5:12ขึ้นตอน3:49เพราะตอนนี้เริ่มง่วงแล้วแต่ยังไม่กล้าหลับเพราะกลัวหลับไปแล้วตื่นมาตอนสว่างอยู่ดูนี่ มี2 ทุ่มแล้วพร้อมนอนแล้วเวลาที่นี่ช้ากว่าไทย7 ชั่วโมงวันนี้นั่งสายการบิน SAS มาคือเครื่องบินแอร์บัสก็อย่างที่เห็นก็คือไม่ได้มีระบบเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรเพราะว่ามันเป็นไฟล์สั้นคือพื้นที่หน้าที่นั่งก็มีวางขาอะไรได้เฮ้ยหลับแล้วอ่ะมันตี 3เมืองไทยแล้วนะเบสอดทนก่อนวันนี้มาวันแรกมันต้องปรับสภาพร่างกายแป๊บนึงไหมอ่ะอันนี้คือหน้าร้อน นอนเปิดหน้าต่างเปิดฮีเตอร์ด้วยคือตอนลงอ่ะคือมันเมฆเยอะด้วยความที่เมฆเยอะนะเวลาลงอ่ะมันจะเครื่องจะไม่นิ่งมันจะสั่นซ้ายขวาอย่างนี้เลยคือทุกคนในเครื่องรอบๆนะมันก็เขาก็จับไว้หมดเลยอ้อไม่สังเกตแต่คืออ้อจับแล้วหลับตาใช่ไหมจับแล้วหลับตาคืออย่างนี้ไม่คือมันเป็นอย่างนี้อ้อจะเล่าให้ฟังคือก่อนหน้านี้ก่อนอ้อจะจองของ SAS เนี่ยนะคือก็ไปค้นหาข้อมูลอยู่ว่าเราจะมาแฟโรมันมายังไง SAS เนี่ยมันเพิ่งบินมาแฟโรเนี่ยเมื่อประมาณมีนาที่ผ่านมานี่เองความจริงก่อนหน้านี้จะมีแค่อย่างเดียวเลยที่สามารถบินมาแฟโรได้เนี่ยเป็นของแอตแลนติก SAS โอเคก็เพิ่งมาเปิดเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยคนท้องถิ่นทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยไว้ใจเขาบอกว่าอากาศที่นี่มันแปรปรวนแล้วก็เดี๋ยวลมเดี๋ยวฝนเดี๋ยวเมฆเดี๋ยวหมอกคือแบบเปลี่ยนไวมากอ่ะฉะนั้นเนี่ยนักบินก็จะแบบต้องแบบชำนาญพื้นที่นิดนึงต้องชำนาญพื้นที่นิดนึงเขาก็เลยยังไม่ไว้ใจสายการบินอย่างอื่นคนท้องถิ่นก็เลยแนะนำว่าไปบินกับแอตแลนติกเถอะมันก็เลยทำให้อ้อนอยเพราะว่าอ้อต้องการจะเช็คทูกระเป๋าแต่ว่าการบินไทยมันเช็คทูกระเป๋ากับแอตแลนติกไม่ได้มันเช็คทูกับ SAS ได้เรื่องนี้มีเบื้องหลังใช่แต่อ้อคิดว่าเฮ้ยยังไงนักบินเขาก็มาตรฐานไหมมาตรฐานนะมันก็ต้องเก่งไหมอ่ะก็เลยตัดสินใจเอาโอเคเช็คทูมาแล้วกันก่อนบินมาเนี่ยอ้อก็โอเคเช็คกับพี่ที่แฟโรอย่างเงี้ยบอกโอเคอ้อจอง SAS มานะคือเขาก็แนะนำบอกว่าอ้าวทำไมไปจอง SAS ล่ะสแกนล่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเพิ่มความเสียวเลยเนี่ยปกตินะคือมันเขาไม่นั่งกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยตายละก็เลยแอบไว้คือก็รอจ่ายตังค์มาแล้วไงพอนั่งมาเสร็จปั๊บเนี่ยคือตอนอยู่บนฟ้าเนี่ยมันก็โอเคคือท้องฟ้ามันเคลียร์มันแบบใสมากเลยนะเสร็จแล้วพอเขาค่อยลดระดับลงที่แฟโรคือเมฆมันเยอะอะเยอะแล้วไม่พอแล้วมันหนาด้วยแล้วมันสั่นเงี้ยแล้วคือบินแบบบินลงแล้วแบบเข้าใจอารมณ์แบบท้องวิวป่ะมันจะวืบอย่างเงี้ยคือบินไปแล้วมันวืบไอ้2 คนนี้ไม่รู้สึกลมมันหลับเครื่องบินลงปุ๊บปั๊บโอ้ทุกคนดีใจแต่ก็มันก็โอเคมันก็ไม่มีอะไร
คือมาแฟโรเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวแบบจริงจังอะไรนะคือตั้งใจมานั่งนอนเนี่ยแหละฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ค่อยได้ถ่ายเก็บอะไรมาเยอะก็ไม่ต้องว่าอะไรกันเพราะว่าตั้งใจมานั่งมานอนอย่างนี้แหละก็หลังจากที่เราจะอยู่เฉยๆนี่แล้วเราก็จะไปปล่อยแก่กันที่เลโกแลนด์เดนมาร์กไปละนอนหลับดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันอย่างนี้หน้าร้อนตอนนี้เราจะมาที่น้ำตกที่มันฮิตๆอ่ะชื่อน้ำตกอะไรไม่รู้เพราะว่าวันนี้จริงๆมันแผนเราไปคือดูนกพัฟฟินกันแต่ว่าเรือมันไม่ออกเพราะว่าสภาพอากาศไม่ดีคลื่นเยอะก็เลยขับรถมาอีกสัก10 นาทีเพื่อมาตรงน้ำตกตรงนี้และสิ่งที่พบก็คือว่าเราเตรียมเสื้อผ้ามาที่คิดว่าน่าจะถูกต้องใช่ไหมอ่ะหน้าร้อนแต่ว่าอากาศมันหนาวมากตอนนี้ลมแรงแล้วดูดิโชคดีที่เตรียมมาเยอะอุ่นหรือยังถุงมือก็ไม่มีอ่ะตอนนี้มือแข็งหมดแล้วไปแล้วจากตรงนี้เราจะเดินไปนู้นประมาณสัก500 เมตรได้เพราะฉะนั้นทุกคนใส่รองเท้าที่มันสามารถลุยน้ำอะไรได้เรียบร้อยละไปเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะทางโน้นจะเป็นหินเป็นวิวเป็นน้ำตกแบบไหลลงทะเลแฟโรมันแปลว่าเกาะแกะเกาะแกะอย่ามาเกาะแกะเนี่ยเกาะแกะจำนวนประชากรของแกะเนี่ยมากกว่าคนประมาณ3อันนี้ก็เหมือนกับที่ไอซ์แลนด์ใช่ไอซ์แลนด์นิวซีแลนด์ไงไม่รู้นิวซีแลนด์มากกว่าเท่าไหร่แต่แกะที่ไอซ์แลนด์ก็มากกว่าคนอันนี้แกะที่แฟโรก็มากกว่าคนคือเมื่อกี้เราขับรถมาทางนู้นจากนู้นเลยตรงนั้นมันเป็นอะไรนะมองทะลุมาน่าจะเป็นกิโลได้เมื่อก่อนจะเข้ามาที่นี่ไม่ง่ายนะมันต้องข้ามเขามาแล้วเพื่อมาหมู่บ้านตรงเนี้ยมาถึงขับรถเหรอเมื่อก่อนมันจะมีอยู่แค่ประมาณ8 คนเองมั้งหมู่บ้านแต่พอไอหมู่บ้านเนี่ยนะมี8 คนแล้วตอนนี้ลูกหลานเขาไปไหนแล้วพอเขาเจาะอุโมงค์ตรงนั้นอ่ะเขาเจาะอุโมงค์เสร็จแล้วคนก็เริ่มเข้ามาอยู่เยอะขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ขับมาตรงนั้นเนี่ยลงถนนตรงนั้นมาแกะเต็มไปหมดเลยตรงนั้นช่วงนี้คือหน้าร้อนนะฮะยังว่าหน้าร้อนแล้วดูการแต่งตัวใส่เสื้อผ้าจนอ้วนเลยอ่ะนี่กันน้ำอันนี้ของNorth Face นะ The North Face อันนี้ซื้อจากไอซ์แลนด์เป็น Echo มาเนี่ยกันน้ำเหมือนกันที่ของเด็กเป็นของโคลัมเบียคือก็เดินลุยอะไรได้โคลนนี่มันของมูลาโอ้แกะเต็มไปหมดนี่ไงแกะนี่ตกนี้แหละที่จะไหลลงทะเลน้ำตกทะเลคือใครมาแฟโรก็ต้องมาเที่ยวตรงนี้เลยมันเป็นจุดที่คือถ้าเซิร์ชแฟโรใน Google ก็จะเห็นน้ำตกก่อนเราเดินอยู่นี่เห็นนี่คือห้องน้ำแกะนั่นเลยนี่ซากขี้มันเต็มหมดเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยเนี่ยตอนนี้ไอ้ปัญหารถอยู่ไหนเมื่อกี้เดินลงมาไม่รู้สึกอยากเห็นอยากเที่ยวแล้วตอนนี้รถนู่นเดินไกลไปกินเราอ่ะแล้วดูหิวข้าวกันตอนเดินมานี่ตื่นเต้นกันแล้วก็หิวข้าวอ่ะหิวแล้วก็ไปห่อข้าวให้เรียบร้อยตอนนี้คือเริ่มร้อนละถอดเสื้อแล้วไม่ไหวละรถไกลเดินขึ้นดอยถ้ามีบางตัวมันดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งไงนะคือถ้าดำเป็นจุดยังโอเคอันนั้นดำครึ่งหน้าดูดิทำไมมันทำตัวนี้ดำลายขาวนี่ก็ทำลายขาวน่าเกลียดแปลกๆนะมันเป็นแกะแล้วก็มีเขาแบบงอๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกะฮะแกะ
ะดำเฮ้ยมาแล้วเบอร์ 4น้องเรียกหาแม่เลยเพราะเมื่อกี้เห็นตัวสีดำเดินอยู่แล้วก็ตัวสีขาวเกาะตูดเนี่ยคือไม่มีคนจนต้องเดินกลางถนนได้คนโล่งมากแล้วก็บ้านที่นี่หลายๆหลังนะเขาจะเป็นหลังคาเป็นหญ้าข้างบนไว้กันความหนาวอ้อหลังคาที่เป็นหญ้านี่เพื่ออะไรนะเก็บความร้อนในบ้านใช่ไหมแล้วเวลาเขารดน้ำทำไงก็ใส่ยางขึ้นมาพ่นดินน่ะถ้าพ่นดินน่ะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับแน่นอนต้องเช่ารถอยู่แล้วเนาะคือมาเที่ยวกับทัวร์คงไม่สะดวกแนะนำว่ากลางวันให้ห่อข้าวมาด้วยถ้ามีเด็กนะเพราะว่ามันไม่ได้มีร้านสะดวกซื้อหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบให้เห็นทั่วไปนะคือหิวปุ๊บกินได้เลยนี่ตอนนี้กำลังกินข้าวในรถเมื่อเช้าทำมาด้วยนะนี่อร่อยไหมนะเอาไปเร็วอร่อยดูดิข้าววันนี้มีอะไรทอดหมูทอดคือที่ฝีมือผมเองคือปกติทำที่ไทยไม่อร่อยหรอกแต่ถ้าทำต่างประเทศจะอร่อยเพราะที่ไทยมีอะไรกินเยอะไงลูกก็เลือกกินอย่างอื่นพอมาอยู่ที่นี่ลูกไม่มีทางเลือกลูกต้องกินกับข้าวพ่อเบสเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปไหนกันจริงๆวันนี้ผิดแผนไงที่บอกเมื่อเช้าเดินไป